AJ Solar Cell สวัสดีครับพบกัน12กุมภาพันธ์65นะครับบ่าย2โมงครึ่งครับหลังจากที่ได้แผงมาแล้วนะครับก็เอาทำการยกขึ้นชุดขาตั้งแบบเคลื่อนที่นะครับติดล้อเพื่อที่จะไปเทสน้ำหน้าบ้านนะครับหน้าร้านอีกทีหนึ่งก็ทุรักทุเลหน่อยครับทำงานคนเดียวนะครับทีนี้แผงค่อนข้างใหญ่มากนะครับจากตัวโครงสร้างเดิมที่ทำไว้รองรับแผงไซส์มาตรฐาน1 เมตรคูณ 2 เมตรนะครับแต่ทีนี้ตัวเนี้ยครับแผง JA เนี่ยหรือแผงจาเนี่ยนะครับมีดิเมนชันความกว้างของเขาอยู่ที่1 เมตรกับอีก5 เซนติเมตรนะครับกับอีก2 มิลนะครับเรียกว่า1 เมตร 5 เซน 2 มิลนะครับกว้างขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับส่วนความยาวของแผงอยู่ที่1 เมตรกับอีก 11.2 มิลนะครับ1 เมตรกับอีก 11.2 นะครับมิลลิเมตรก็เรียกว่าเต็มโครงสร้างเดิมที่ทำไว้โดยไม่มีช่องว่างเลยนะครับแผงตัวนี้เป็นแผงเทียร์1นะครับแผงเทียร์1ในแบรนด์ JA นะครับร้านผมชื่อร้าน AJ Solar Cell นะครับแต่แผงตัวนี้เป็นแผง JA นะครับอย่าสับสน นะครับแผง JA โมโนคริสตัลไลน์แบบฮาร์ฟคัตเซลนะครับซึ่งตอนนี้ผมวางบนโครงสร้างเนี่ยวางเป็นแนวขวางนะครับวางเป็นแนวขวาง3 แผงด้วยกันที่จะมาอนุกรมกันแล้วก็ไปเทสกับปั๊มน้ำ750 วัตต์1 แรงนะครับไม่ว่าจะเป็นซับเมอร์สหรือไดโวปั๊มจุ่มต่างๆที่เป็นปั๊ม1 แรง750 วัตต์นะครับไฟอนุกรมกันออกมาแล้วนะครับถ้า3 แผงเนี้ยเดี๋ยวไปดูลาเบลกันนิดนึงลาเบลหรือว่าเนมเพจนะครับเนมเพจเขาค่อนข้างทำเล็กมากนะครับเป็น4 เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาวแบบนี้นะครับแล้วเล็กมากนะครับแผงเทียร์1เนมเพจลาเบลทำการติดด้วยเครื่องจักรนะครับไม่มีฟองอากาศนะครับสติ๊กเกอร์ตัวหนังสือคมชัดนะครับส่วนค่าไฟคือตัวนี้นะครับค่าไฟโวลต์ 42.13 อันนี้คือโวลต์ใช้งานนะครับโวลต์สูงสุดหรือโวลต์ลอย 50.01 นะครับดูที่แอมป์ครับดูที่แอมป์ 10.92 อันนี้คือแอมป์โทษที10.92 แอมป์ใช้งาน 11.45 อันนี้คือแบบช็อตเซอร์กิตช็อตเซอร์กิตก็หมายความว่าเอาขั้วลบขั้วบวกจับช็อตกันแล้ววัดแอมป์นะครับแต่แอมป์ใช้งานก็จะอยู่ประมาณ 10.92 นะครับทีนี้พออนุกรมกัน3 แผงนะครับดูตัวเลขตามนี้อนุกรมกัน3 แผงโวลต์จะออกมาก็คือเอา 42.13 คูณ 3 นะครับได้ 126เอาตัวเลขกลมๆโดยประมาณนะครับ126 โวลต์ 10 แอมป์หน่อยๆนะครับเกือบ 11 แอมป์126ทีนี้เอา126เอาไปใช้งานอะไรได้บ้างก็ต้องไปดูพิกัดปั๊มนะครับแต่ละตัวเรนจ์ในการเรียกไฟของปั๊มแต่ละตัวว่าต้องการไฟอยู่ที่เท่าไหร่ไฟในที่นี้ก็คือต้องการแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่ซะก่อนนะครับแรงดันแล้วก็แอมป์นะครับแต่อย่างปั๊มทั่วไปไม่ว่าจะเป็นซับเมอร์สหอยโข่งไดโวนะครับก็จะเป็นลักษณะปั๊ม8 แอมป์อย่างเงี้ยครับแผงเป็นแผง10 แอมป์เกือบ11 แอมป์ถามว่ามันใช้ได้ไหมนะครับแอมป์มันเยอะกว่าปั๊มนะ
แต่เวลาเปิดโหลดเปิดอะไรเนี่ยแอมมันก็จะมีการลอสหรือว่าการสูญเสียลงไปบ้างในที่นี้ค่ามาตรฐานเขาให้ไว้อยู่ที่ 30% นะครับแอมมันก็ถ้าแบบพีคสุดๆนะครับพีคสุดๆแดดจัดสุดๆมันก็อาจจะไปถึงตามสเปคของแผงก็คือ 10.96 นะครับปั๊ม8แอมป์รองรับได้ไหมนะครับอย่างของโจไดเนี่ยเท่าที่ผมเคยทดสอบนะครับมันรองรับได้ถึงอันนี้คือเป็นข้อมูลที่ถามจากทางบริษัทแล้วนะรองรับได้ถึง15แอมป์เรียกว่ามันเป็นปั๊ม15แอมป์โมเดลเดิมนั่นแหละครับเพียงแต่ว่ามาเขียน8แอมป์นะครับส่วนทำไมเขาถึงมาเขียน8แอมป์อันนี้มีเหตุผลนะครับมีเหตุผลผมเคยแจ้งไปแล้วล่ะว่าทำไมถึงมาเขียน8แอมป์นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นปั๊ม15แอมป์แล้วเวลาคนเอาไปใช้งานมันจะต้องขนานแผงนะครับเพื่อที่จะให้ได้แอมป์คูณ2นะครับแต่ไปลดสายไฟใช้สายไฟเล็กอย่างเงี้ยครับกระแสเยอะมันร้อนครับแผงวงจรก็ร้อนตามนะครับเลยเกิดความเสียหายขึ้นเยอะนะครับจากนั้นเขาก็มีการแก้ไขวงจรนิดนึงว่าให้มันเป็นวงจรแบบอนุกรมอย่างเดียวเลยเรียกว่าเป็นปั๊มไฮโวลต์นะครับใช้แอมป์ต่ำใช้โวลต์สูงนะครับมันก็เลยสามารถใช้งานได้นะครับทีนี้แผงเทียวันนะครับแผงจาเนี่ย JA เนี่ยติด1 ใน 5 1 ใน 10มาอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นผมย้อนกลับไป5 ปีย้อนหลังตั้งแต่ปี17นะครับลองไปเช็คดูอันดับแผงเทียวัน JA จะติดอยู่1 ใน 5 1 ใน 10อยู่ตลอดนะครับเป็นแผงเทียวันนะครับแผงตรวจสอบได้นะครับมีลาเบลทุกแผงนะครับเซลล์นะครับไม่มีแตกเสียหายเรียกว่างานเนียบนะครับไปดูจุดการยิงซิลิโคนอัดแผงกันนะครับเนี่ยงานเขาจะเนียบนะครับเพราะว่าเป็นใช้เครื่องจักรครับในการผลิตไม่ได้ใช้คนมาฉีดนะครับฉีดซิลิโคนเดี๋ยวอันใหญ่เดี๋ยวอันเล็กเดี๋ยวเลอะเปื้อนนะครับเครื่องจักรจะทำงานออกมาได้เรียกว่าสม่ำเสมอเนียบนะครับความหนาตัวนี้อยู่ที่ 4.0 มิลนะครับ4 เซนติเมตรนะครับลืมบอกไปมี serial number ติดอยู่ด้านข้างนะครับซึ่งก็จะไปตรงกับในแผงลองดูนะครับดูเลขท้าย6177นะครับถ้ามาดูตัวนี้นี่ครับก็จะตรงกันนะครับ6177เป็นลาเบลเดียวกันนะครับเป็น serial number เดียวกันนะครับอันนี้ผมยังไม่ต่อสายยังไม่ทำการอนุกรมกันดูที่จันชั่นบล็อกนิดหนึ่งนะครับจันชั่นบล็อกของเขานะครับก็จะอยู่ตรงกลางตำแหน่งตรงกลางนะครับเป็นแผงหลังขาวนะจันชั่นบล็อกแต่ละตัวก็จะสกรีน JA นะครับ JA Sora แบบนี้นะครับเนี่ยทุกตัวนะครับทุกตัวมันถ่ายยากนิดนึงครับนี่ทุกตัวสกรีนชัดเจนนะครับอันนี้คือแผงของแท้นะดูเซลล์แต่ละตัวนะครับเซลล์ค่อนข้างสวยนะครับเป็นแผงแบบโมโนขาดตกบกพร่องตรงไหนอีกนะครับพอดีมันไม่ได้ไลฟ์สดเนาะมันเป็นทำเป็นอัดวิดีโอก็เลยเป็นการสื่อสารทางเดียวนะครับแต่ยังไงเพื่อนๆสมาชิกนะครับหรือผู้ที่สนใจอยากสอบถามเข้ามานะครับพิมพ์มาสอบถามแลกเปลี่ยนกันครับค่อนข้างเปิดกว้างจะกดไลค์ให้ก็ขอบคุณมากนะครับหรือจะกดไม่ชอบตรงไหนก็ไม่ว่ากันนะครับผมเปิดกว้างนะครับสอบถามเรื่องราคาติดต่อเข้ามาเบอร์โทรนะครับคลิกดูด้านล่าง
มุมขวาด้านล่างมันจะมีตรงที่อ่านเพิ่มนะครับคลิกดูรายละเอียดเบอร์โทรติดต่อไลน์นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับแผงแบบเนี้ยจะเอาไปใช้ปั๊มแบบเนี้ยซื้อมาแล้วเป็นปั๊มแบบนี้มันใช้กันได้ไหมนะครับต่อให้ไม่ได้ซื้อที่ผมนะก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับแต่สำหรับที่ผมก็มีทั้งแผงนะครับมีทั้งปั๊มไม่ว่าจะเป็นโจไดฮันดูโลนะครับเลเบนโตนะครับปั๊มทุกชนิดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับหลังจากนี้ผมก็จะนำชุดเนี้ยไปเทสไว้ที่หน้าร้านกับปั๊มหอยโข่ง1 แรงท่อออก2 นิ้วของโจไดที่เคยเทสในหลายๆคลิปนะครับดูจันชั่นบล็อกดูขั้วหัว MC4 นะครับขั้วบวกของทาง JA Solar Cell นะครับนะผลิตที่จีนนะครับผลิตที่จีนขั้วลบมันถ่ายไกลนิดนึงนะครับนี่ขั้วลบทำคล้ายๆกับของจิงโกะเหมือนกันก็คือปิดที่ลิ้นนะครับต่อเข้าไปแล้วเรียกว่าไม่ให้เอาออกได้แต่เอาออกยากนิดนึงแผงเป็นแผงหลังขาวนะครับเป็นเรียกว่าโมโนไบเฟเชียลไม่ใช่สแวนไบเฟเชียลนะอันนั้นเป็นหลังใสนะครับซึ่งเฉพาะหลังขาวเนี่ยค่าไฟมันก็เรียกว่าเหลือครับเหลือที่จะเอามาใช้กับระบบปั๊มน้ำเนี่ยเรียกว่าค่าไฟค่าแรงดันค่าแอมป์นี่เหลือเฟือครับและผมยังมีแผงที่แบบหลายแบรนด์นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาสนใจวัตต์เท่าไหร่จะเอาไปใช้กับอะไรมากกว่าแต่ถ้าใช้กับระบบไฟออนกริดออฟกริดเนี่ยผมมีนู่นครับมีถึง545 วัตต์นะจิงโกะ545 วัตต์และปลายเดือนกุมภานี้อาจจะมี600 วัตต์นะครับไปจนถึง600 กว่าเลยแหละต่อไปนะครับแผงก็จะใหญ่ขึ้นเล็กน้อยแต่ค่าไฟเนี่ยมันเพิ่มเยอะครับส่วนอีกแผงหนึ่งยี่ห้อไตรหน้านะครับแผงตัวนี้ก็มี545 วัตต์แต่ลูกค้าดูให้ดีนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเนมเพจเกี่ยวกับสเปคค่าไฟแรงดันแล้วก็แอมป์เนี่ยครับแผงไตรหน้าเนี่ยเขาจะทำไม่เหมือนเจ้าอื่นเขาจะเน้นกระแสอย่างปกติถ้าเป็น545 วัตต์ในเรทเดียวกันวัตต์เท่ากันส่วนใหญ่โวลต์จะอยู่แถวๆ41แอมป์จะอยู่แถวๆ13-14แอมป์เรียกว่าไม่เกิน15นะครับมีแผงไตรหน้านี่แหละทำแรงดันต่ำทำแรงดันโวลต์อยู่แถว31นะครับโวลต์เรียกว่าน้อยกว่าแผง330 วัตต์ด้วยซ้ำนะครับโวลต์อยู่ที่31โวลต์แต่แอมป์ของเขานี่สิครับทีเนี้ยแอมป์อยู่ที่17-18แอมป์นะครับหมายความว่าเหมือนเอา2 แผงในอดีต330 วัตต์มาทำการขนานกัน2 แผงนะมันถึงจะได้18แอมป์นะครับทีนี้เทคโนโลยีของไตรหน้าเนี่ยก็ไปอีกแบบหนึ่งมันเหมาะสำหรับที่จะเอาไปใช้กับระบบ on off grid ยังไงอันนี้ลูกค้าดูให้ดีนะครับว่าเน้นแอมป์ที่เท่าไหร่ชาร์จเจอร์รองรับแอมป์ได้ที่เท่าไหร่นะครับโอเคครับผมคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมพิมพ์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับขอบคุณที่ติดตามครับผม AJ Solar Cell สวัสดีครับ